เอาโมเดลใน SketchUp แปลงไฟล์ไปใช้ใน AutoCAD ครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel of Teaching ครับ วันนี้อาจารย์จะพามาทำวิธีการเอาโมเดลใน SketchUp แปลงไฟล์ไปใช้ใน AutoCAD ครับทำไมอาจารย์ถึงมาสอนวิธีการแบบนี้นะครับ เนื่องจากปัญหาที่เจอคือเราต้องเลือกเฟอร์นิเจอร์เอามาใช้โมเดลเอามาเรนเดอริงใน SketchUp หรือในโปรแกรมที่เป็น3มิติต่างๆแต่เราก็ต้องเซตแปลนด้วยแล้วจะทำยังไงที่เราจะสามารถเอาโมเดลตัวนั้นหรือแบบแปลนที่เป็นเฟอร์นิเจอร์เหมือนกับโมเดลที่เราใช้ใน SketchUp หรือโปรแกรม3มิติมาวางแปลนให้เหมือนกันทำยังไง SketchUp ทำได้ครับเราเข้ามาดูกันเปิด SketchUp นะครับขึ้นมาแล้วเราไปเอาโมเดลมา1ตัวสมมุติอาจารย์อยากได้โมเดลเป็นตัวเอาเก้าอี้ตัวนี้แล้วกันสมมุติทำร้านอาหารเราเลือกเก้าอี้แล้วอยากได้เก้าอี้หน้าตานี้แหละแต่ฉันหาไฟล์ AutoCAD ที่หน้าตาแบบนี้ไม่มีฉันจะทำยังไงมันเป็นการย้อนกระบวนการแบบนี้ครับเอาคูลิซ่าออกก่อนเข้าที่วิวสไตล์ติ๊กโปรไฟล์ออกนิดนึงนะครับงานจะได้ลื่นขึ้นเราจะ Export โมเดลตัวนี้ครับที่หน้าจอตอนนี้ไปเป็นไฟล์ AutoCAD โดยทำให้โมเดลตัวนี้เป็นแปลนก่อนวิธีการก็คือเข้าไปที่รูปตัวบ้านหลังคาแบบนี้แล้วเปลี่ยนมุมมองตรงนี้เป็น parallel ก็คือทำให้มิติเป็น2ระนาบก็คือกว้างยาวเท่านั้นแต่ถ้าคุณไม่ปรับ parallel ได้ไหมเป็น perspective คุณจะเห็นเก้าอี้เป็นมุมตีบลงมาแบบนี้ดังนั้นวิธีการเอาไปใช้ใน CAD ต้องปรับตรง camera นะครับเป็น parallel ก่อนเสร็จแล้วทำอย่างไรเข้าที่เมนูตัวนี้นะครับเอาไอ้เจ้าตัว Shade with Texture ออกให้เป็นแค่เฉดอย่างเดียวหรือเป็นแค่ตรงนี้อย่างเดียวก่อนนะครับโมโนโครมเสร็จแล้วนะให้เรารีเช็คด้วยเอาออกไปก่อนปิด parallel ก่อนเป็น perspective เหมือนเดิมก่อนให้เรารีเช็คก่อนว่าโมเดลที่เราจะเอาไปใช้ได้ถูกต้องหรือยังโดยที่เราสร้างนะครับกล่องขึ้นมาที่มันมีขนาดที่เป็นมาตรฐานของเฟอร์นิเจอร์ที่เราต้องการใช้เพื่อเช็คดูก่อนว่าไอ้เก้าอี้ตัวเนี้ยสเกลมันตรงไหมโอเคใกล้เคียงกับสิ่งที่ความเป็นจริงนะครับอย่างเงี้ยเพื่ออะไรครับเวลาเรา export ออกไปใน AutoCAD สเกลมันจะเหมือนกันเพราะ AutoCAD เราเขียนหน่วยเมตรไอ้เจ้าตัว SketchUp เราก็ทำหน่วยเมตรการเช็คหน่วยทำยังไงเข้าที่ Windows ก่อนเข้าที่ Model Info หาคำว่า Unit ดูครับเราเป็น decimal เมตรโอเคเรียบร้อยแปลว่าตอนนี้เราทำงานหน่วยเมตรเพราะฉะนั้นเวลาเราเอาไฟล์ตัวนี้ export ไปเป็น DWG มันจะเป็นหน่วยเมตรเช่นเดียวกันครับกลับมาที่กระบวนการเดิมครับกดที่รูปหลังคาบ้านครับเข้า Camera เปลี่ยนเป็น Parallel เรามาดูวิธีการกันนะเราจะใช้คำสั่งที่ไฟล์ด้านบนหาคำว่า export แล้วหาคำว่า to graphic มันจะมี 3D โมเดลนะครับกับ to graphic เราต้องการเอาออกไปเป็น2มิติเพราะฉะนั้นเราหาที่ to graphic ครับคลิกปุ๊บเครื่องจะถามว่าคุณจะเก็บงานนี้ไว้ที่ไหนซึ่งเราต้องตั้งซองไว้ก่อนนะครับสมมุติว่าผมตั้งซองไว้แล้วผมตั้งซองไว้แล้วผมก็มาตั้งชื่อต้องตั้งนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่สับสนกับการที่เราจะ export ตัวอื่นมานะครับตั้งชื่อให้เรียบร้อยแล้วก็เข้ามาดูที่ option ก่อนเพื่ออะไรครับเช็คก่อนว่าโอเคเรียบร้อยไฟล์ใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีอะไรผิดพลาดนะไซส์ตามนี้โอเคแล้วเราต้องเปลี่ยนนามสกุลเพราะเราต้องการเอาออกไปเป็นอะไรครับนามสกุล AutoCAD DWG เลือกตัวนี้ครับเช็ค option มันจะให้เลือก AutoCAD version ครับให้เป็น Relate 14 ไปก่อนเลยครับไม่ต้องไปเปลี่ยนเวอร์ชันมันนะครับทุกอย่างเช็คเรียบร้อยนะครับเป็นเวอร์ชันนี้แล้วเรียบร้อยเรากดโอเคเสร็จแล้วกด Export ครับเครื่องจะทำการประมวลทุกอย่างให้ไปเป็นไฟล์ AutoCAD คราวนี้เรามาเปิด AutoCAD ดูครับที่เมื่อกี้ตัว Relate อาจารย์บอกว่าอย่าไปเปลี่ยนเอาจากเลข14ไปเป็นเวอร์ชันอื่นเนื่องจาก AutoCAD แต่ละคนเวอร์ชันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น14เนี่ยเป็นเวอร์ชันเริ่มต้นของ AutoCAD แล้วไม่ใช่2014นะครับCAD 14เก่ากว่า CAD 2007อีกเพราะฉะนั้นเวอร์ชันอะไรก็เปิดมันได้ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเปลี่ยนนะโอเคเรียบร้อยเปิดมาปุ๊บเราก็ไป Open ครับเข้าไปที่ซองที่เราตั้งเมื่อกี้การตั้งไว้ไหนวะการตั้งไว้ OBS เห็นไหมครับมาแล้วเก้าอี้02ร้านอาหาร DWG ครับเสร็จแล้วเรากดคลิกเลือกแล้วก็กด Open ครับ Continue ไปเลยเห็นไหมมาแล้วเรียบร้อยครับมาแล้วเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าไปไว้ในงานเราสมมุติว่างานเราเป็นตัวนะครับสมมุติอันนี้เป็นร้านอาหาร
ร้านอาหารแล้วเราต้องการเก้าอี้แบบเมื่อกี้ครับเห็นไหมมีแล้วเลือกนะครับดูก่อนเช็คเลเยอร์ก่อนนะครับว่าเป็นเลเยอร์0หรือเปล่าแล้วกด Ctrl C กลับไปที่หน้างานของเรากด Ctrl V ไซส์คือตรงกันเป๊ะครับเพราะมาตราส่วนมันคือเมตรอันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งครับเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่เทคโนโลยีมันทำให้มันสามารถทำได้นะครับหรืออย่างล่าสุดนะครับน้องๆที่ทำโรงพยาบาลแล้วมีปัญหาในเรื่องของหาโมเดลหาวีลแชร์ไม่เจอโอเคมาแล้วสมมุติว่าเก้าอี้เราได้แล้วนะคราวนี้อยากได้วีลแชร์ให้เราเข้าไปหาตรงนี้นี่เสร็จแล้วเราใช้วิธีจิ้มเลือกแบบนี้ปรับมุมมอง perspective ก่อนเช็คครับวิธีการเช็คสร้างกล่องขึ้นมาครับวิวแชร์น่าจะประมาณ 0.5 กับ 0.5 แล้วก็สูงประมาณ 75 นะครับโอเคแปลว่าวิวแชร์ที่โหลดมานี่คือใกล้เคียงนะครับเหมือนเดิมอันนี้ทำยังไงกดหลังคาครับปรับตัวการแสดงผลเป็นโมโนโครมเข้าคาเมล่าเข้าพาราเรลดูนะครับเสร็จแล้วปุ๊บไฟล์ export to graphic ไปหาซองตั้งชื่อครับเปลี่ยนนามสกุลเป็น AutoCAD Expert รอเครื่องประมวลผลครับเสร็จแล้วไปดูที่ AutoCAD กด Ctrl Open ไปที่ซองที่เราตั้งไว้ครับมาแล้วครับวิวแชร์เสร็จแล้วกด Open Continue Ctrl C เพื่อไปที่งานเรา Ctrl V เนี่ยครับแค่นี้เองแค่นี้เราก็จะได้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่เราจะใช้ใน SketchUp แล้วเอามาใช้ใน AutoCAD ได้ด้วยอะไรก็ได้ที่คุณใช้ใน SketchUp คุณสามารถ Export ออกมาเป็น DWG เพื่อเอาไปใช้ใน AutoCAD ได้ด้วยเช่นเดียวกันเห็นไหมครับเทคนิคแค่นี้ช่วยให้เราได้เยอะมากเลยทีเดียวคำถามที่ว่าทำไมแปลนไม่ตรงกับตีบหรือว่าทำไมเฟอร์นิเจอร์ของแปลนทำไมดูเพี้ยนไม่เหมือนตีบแก้ปัญหาตรงนี้ได้แน่นอนครับโอเคครับก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ทำคลิปต่อไปแล้วก็ถ้ามีคำถามใดๆก็ทิ้งไว้ที่ใต้ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะแล้วอาจารย์จะมาทำเทคนิคต่างๆแบบนี้เพิ่มเติมอีกนะครับโอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ